เจาะลึกปฏิบัติการ Absolute Resolve พาขุมกำลังสหรัฐบุกยึดเวเนซุเอลา F-35 Delta Force และเบื้องหลังที่คุณไม่รู้เช้ามืดวันที่ 3 มกราคม 2026 โลกต้องตื่นตะลึงกับข่าวที่สั่นสะเทือนวงการความมั่นคงที่สุดในรอบทศวรรษครับเมื่อกองทัพสหรัฐภายใต้คำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดปฏิบัติการสายฟ้าแลบที่มีชื่อรหัสว่า Operation Absolute Resolve เป้าหมายไม่ใช่การทำลายฐานทัพแต่เป็นการเด็ดหัวหรือการบุกจับกลุ่มตัวนิโคลัสมาดูโรผู้นำเวเนซุเอลาถึงในห้องนอนที่ทำเนียบมิราฟลอเรสกรุงคารากัสโดยอ้างเหตุผลเรื่องนาโคเทโรริซึมหรือการก่อการร้ายด้วยยาเสพติดสิ่งที่น่าสนใจคือคำถามที่ว่าสหรัฐทำได้ยังไงเวเนซุเอลาถือเป็นประเทศที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในลาตินอเมริกาทั้งระบบ S-300VM จากรัสเซียและเครื่องบินรบ Su-30 Mk2 ที่คล่องตัวสูงการจะฝ่าเข้าไปโดยไม่สูญเสียทหารแม้แต่นายเดียวมันต้องใช้อาวุธระดับปีศาจเท่านั้นครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปแกะรอยกองทัพสหรัฐแบบ full scale ไล่เรียงกันทีละยูนิตตั้งแต่น่านฟ้าสู่อวกาศจากทะเลสู่แผ่นดินโดยเฉพาะพระเอกขี่ม้าขาวอย่าง F-35 Lightning II ที่หลายคนถามหาวันนี้เราจะมาชำแหละให้เห็นไส้ในว่าทำไมมันถึงเป็นกุญแจสำคัญของภารกิจนี้ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ Part 1 The Eyes in the Sky อวกาศและไซเบอร์สงครามยุคใหม่ไม่ได้เริ่มที่เสียงปืนครับแต่มันเริ่มในความเงียบสหรัฐเริ่มต้นด้วยการทำให้ข้าศึกตาบอดครับสภาวุธไซเบอร์ก่อนปฏิบัติการ 48 ชั่วโมงหน่วย US Cyber Command ได้ปล่อยมันแวร์ขั้นสูงเจาะเข้าสู่ระบบโครงข่ายไฟฟ้าและการสื่อสารของกองทัพเวเนซุเอลานี่ไม่ใช่การตัดไฟแต่เป็นการทำ spoofing หรือการสร้างสัญญาณลวงในเรดาร์ทำให้เจ้าหน้าที่เวเนซุเอลาสับสนว่าสิ่งที่เห็นบนจอคือเครื่องบินจริงหรือแค่จุดรบกวนดาวเทียมสอดแนม KH-11 Kennen และ NRO Classified Sats บนอวกาศสหรัฐปรับวงโคจรดาวเทียมตระกูล KH-11 Kennen ซึ่งเป็นดาวเทียมจารกรรมความละเอียดสูงว่ากันว่ามันสามารถอ่านป้ายทะเบียนรถหรือเห็นสีหน้าคนจากนอกโลกได้ครับเพื่อยืนยันพิกัดที่อยู่ของมาดูโรแบบเรียลไทม์ก่อนจะส่งข้อมูลให้ชุดจู่โจม Part 2 The Brain of the Operation พระเอกตัวจริง F-35 และนี่คือสิ่งที่หลายคนรอคอยกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูเหล็กของเวเนซุเอลานั่นคือเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 F-35 Lightning II ครับในภารกิจนี้สหรัฐไม่ได้ใช้มันแค่ไปบินยิงเล่นๆแต่ใช้มันในฐานะ Quarterback of the Sky หรือผู้บัญชาการกลางเวหาครับ F-35A จากกองทัพอากาศและ F-354 จากกองทัพเรือสหรัฐใช้ F-35A จากฐานทัพในฟลอริดาและ F-354 รุ่นปีกพับได้จากเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford คุณสมบัติเด่น Stealth ความล่องหนด้วยรูปทรงและการเคลือบสารดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้บนจอเรดาร์ของ S-300 เวเนซุเอลาเจ้า F-35 จะมีขนาดเท่ากับลูกกอล์ฟเท่านั้นครับบินเข้าไปถึงชานเมืองคารากัสได้โดยที่ระบบเตือนภัยอย่างเงียบกริบระบบเซ็นเซอร์ฟิวชั่นการหลอมรวมข้อมูลนี่คือทีเด็ดครับ F-35 มีระบบ DAST Distributed Aperture System กล้องอินฟราเรด 6 ตัวรอบเครื่องนักบินสามารถมองทะลุตัวเครื่องบินได้ 360 องศาผ่านหมวกนักบินราคา 400,000 เหรียญมันทำหน้าที่เป็น Flying Server ครับ
มันจะดูดข้อมูลจากโดรนจากเรือและจากดาวเทียมมาประมวลผลแล้วส่งพิกัดเป้าหมาย Targeting Data ไปให้เครื่องบินลำอื่นหรือส่งให้หน่วยภาคพื้นดินผ่านระบบ MADL Multifunction Advanced Data Link บทบาทในภารกิจนี้ F-35 ไม่ได้เปิดเรดาร์ตัวเองเพื่อค้นหาศัตรูเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับแต่มันรับสัญญาณจากเครื่องบินลำอื่นแล้วทำหน้าที่ชี้เป้าเงียบให้กับจรวดนำวิถีถ้ามี Su-30 ของเวเนซุเอลาขึ้นบิน F-35 จะรู้ตัวก่อนแล้วสามารถสั่งการให้เครื่องลำอื่นยิงหรือยิงเองก็ได้โดยที่ศัตรูยังไม่ทันเห็นตัว Part 4 Air Dominance ผู้คุมกฎแห่งน่านฟ้าแม้ F-35 จะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าต้องดวลกันแบบ Dogfight รบระยะประชิดสหรัฐมีพี่ใหญ่ที่เกิดมาเพื่อฆ่าโดยเฉพาะครับ F-22 Raptor เจ้าของฉายา King of the Sky นี่คือเครื่องบินครองอากาศที่ดีที่สุดในโลกครับหน้าที่ของมันในคืนนั้นมีอย่างเดียวคือกวาดล้างเครื่องบินรบของเวเนซุเอลาที่หลุดรอดขึ้นมาได้ด้วยความเร็วซูเปอร์ครูซบินเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้สันดาปท้ายและความคล่องตัวที่ไม่มีใครเทียบมันทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดคุ้มกันวงนอกให้ F-35 และเฮลิคอปเตอร์EA-1AG Growler ถ้า F-22 คือดาบ Growler คือผ้าคลุมล่องหนครับนี่คือเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ติดตั้งพอร์ตรบกวนสัญญาณ ANLQ-99 หน้าที่ของมันคือบินอัดเครื่องวิทยุกำลังสูงใส่เรดาร์ภาคพื้นดินของเวเนซุเอลาทำให้จอเรดาร์กลายเป็นสีขาวโพลนสื่อสารกันไม่ได้ยิงจรวดก็ไม่ได้ครับ Part 4 De-insertion ม้าศึกและหน่วยสังหารเมื่อน่านฟ้าเคลียร์ก็ถึงเวลาของผู้ปฏิบัติงาน Operators ตัวจริงครับกรมบินปฏิบัติการพิเศษที่160 160 SOA Night Stalkers หน่วยบินที่บ้าบินที่สุดในโลกภารกิจนี้ใช้ม้าศึก2รุ่นหลัก MH-60M Black Hawk รุ่นพิเศษที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีมีเรดาร์บินเกาะภูมิประเทศ Terrain Following Radar ทำให้บินต่ำเรียดยอดหมายในความมืดมิดได้เพื่อหลบสายตาคน MH-47G Chinook เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงยักษ์ใหญ่ที่ติดปืนมินิกันรอบทิศทางทำหน้าที่ขนทีมสนับสนุนและเตรียมขนตัวมาดูโรกลับหน่วยรบพิเศษ Delta Force CAG พระเอกภาคพื้นดินคือ Delta Force หน่วยเทียร์ 1ที่เชี่ยวชาญการชิงตัวประกันที่สุดพวกเขามาพร้อมกับปืน HK416 Guy-Selwyn Rail ปืนไรเฟิลจู่โจมที่ไว้ใจได้ที่สุดปรับแต่งให้สั้นเพื่อความคล่องตัวในอาคารกระสุน .300 Blackout กระสุนที่ออกแบบมาเพื่อเก็บเสียงโดยเฉพาะทำให้เสียงปืนเบาจนแทบไม่ได้ยินในระยะ50เมตรกล้อง GPNVG-18 กล้องมองกลางคืนแบบ4ท่อ 4 tube ที่ทำให้เห็นภาพมุมกว้าง97องศาเหมือนตอนกลางวันทำให้ได้เปรียบทหารเวเนซุเอลาที่ใช้กล้องรุ่นเก่ามหาศาลPart 5 The Fortress at Sea ฐานทัพลอยน้ำถ้าทุกอย่างผิดพลาดสหรัฐมีแผนสำรองที่หนักหน่วงรออยู่ในทะเลแคริบเบียนครับ USS Gerald R. Ford CVN-78 เรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ล่าสุด
มูลค่า 1.3 หมื่นล้านเหรียญใช้ระบบดีดเครื่องบินแม่เหล็กไฟฟ้า EMALS ทำให้ส่งเครื่องบินขึ้นฟ้าได้เร็วกว่ารุ่นเก่าถึง 25%เป็นฐานทัพลอยน้ำที่คอยส่งเครื่องบินเติมน้ำมันและเครื่องบินโจมตีสนับสนุนเรือพิฆาตชั้น Arleigh Flight 3 มาพร้อมกับระบบ Aegis Baseline 10 และขีปนาวุธ Tomahawk นับร้อยลูกจอดรอคำสั่งถ้าหน่วยภาคพื้นดินถูกล้อมมิสไซล์เหล่านี้จะถูกยิงไปถล่มค่ายทหารรอบๆกรุงคารากัสทันทีเพื่อเปิดทางหนีเมื่อปฏิบัติการจบลงในเวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงโลกตื่นมาพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นิโคลัส มาดูโรอยู่ในชุดนักโทษที่นิวยอร์กและกองทัพสหรัฐพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเทคโนโลยีเมื่อผสานกับยุทธวิธีที่เหนือชั้นไม่มีใครหยุดพวกเขาได้แต่ในฐานะผู้สังเกตการณ์เราต้องตั้งคำถามต่อครับปฏิบัติการ Absolute Resolve ครั้งนี้ใช้งบประมาณมหาศาลทั้งค่าเชื้อเพลิงค่าเสื่อมสภาพอาวุธและความเสี่ยงระดับชาติเพียงเพื่อจับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดคนหนึ่งจริงหรืออย่าลืมนะครับว่าเวเนซุเอลาคือประเทศที่มีปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้วมากที่สุดในโลก Proven Oil Reserves มากกว่าซาอุมากกว่าอิหร่านการที่สหรัฐเข้ามาจัดระเบียบครั้งนี้จะนำไปสู่การเปิดท่อส่งน้ำมันราคาถูกเข้าสู่อเมริกาเพื่อแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพงและเงินเฟ้อหรือไม่หรือนี่คือการส่งสัญญาณเตือนไปยังจีนและรัสเซียที่กำลังแผ่อิทธิพลเข้ามาในลาตินอเมริกาว่าอย่าล้ำเส้นหลังบ้านของอเมริกาคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนี่คือปฏิบัติการเพื่อความยุติธรรมหรือเกมกระดานอำนาจพลังงานโลกคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างครับถ้าชอบคลิปเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ